Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Vaihavacha Patitanam Pavan Ebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Isopanisad. And we're on the invocation. We'll recite the invocation mantra. Om Purnam Adap Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adhaya Purnam Eva Vashishyate. The personality of Godhead is perfect and complete. And because He is completely perfect, all emanations from Him, such as the phenomenal world, are perfectly equipped as complete units, as complete wholes. Whatever is produced of the complete whole is also complete in itself. Because He is the complete whole, even though so many complete units emanate from Him, He remains the complete balance. นี้เราก็อ่านในส่วนของคำอธิษฐานก่อนนะคะคำแปลบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าทรงสมบูรณ์และบริบูรณ์เนื่องจากพระองค์ทรงสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากพระองค์ดังเช่นโลกที่ปรากฏอยู่นี้มีส่วนประกอบเหมือนกับส่วนที่สมบูรณ์สิ่งใดที่ส่วนที่สมบูรณ์ผลิตออกมาจะมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวเองเช่นกันเนื่องจากทรงเป็นส่วนที่สมบูรณ์แม้จะมีหน่วยบริบูรณ์ต่างๆมากมายออกมาจากพระองค์องค์พระขวานยังทรงดุลภาพอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ This is a very important verse. Everyone should memorize it and be familiar with it. It's explaining the very inconceivable position of the absolute truth. สรุปนี้เนี่ยเป็นสรุปที่สำคัญมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยควรที่จะจำไว้ก็จะดีมากนะเป็นสรุปที่ท่องจำกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยบอกถึงพื้นฐานของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นอย่างไรเป็นคุณสมบัติของพระองค์ We have no experience of it's not common that something can come from someone and they will remain complete. Of course, we see, for example, like a woman gives birth. You know, she will give birth, the child comes from her womb, and the woman is still complete, even though she's given birth to a child. And so the same way, the Lord is unique in that sense that so many units can come from Him, and they're all complete, and He remains complete also. เราจะยังไม่เคยคุ้นชินกับการที่แบบว่าเราเห็นอะไรออกมาจากความที่สมบูรณ์แล้วก็ยังคงความสมบูรณ์บริบูรณ์นั้นอยู่ตัวอย่างเช่นของการเหมือนกับที่เวลาสตรีเนี่ยให้กำเนิดแก่บุตรเนี่ยจากสตรีผู้นั้นเนี่ยจะมีบุตรหรือว่าจะมีลูกออกมาแต่ว่าถึงจะมีลูกออกมาสตรีผู้นั้นก็ยังคงความเป็นผู้หญิงอยู่อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการที่เวลา
ความบุคคลที่มีความสมบูรณ์เนี่ยเวลามีอะไรออกมาก็ยังคงความสมบูรณ์ Just like we have a book. So we have a book, it's a complete book, all the pages are there. But if you take some pages out, then the book is not complete anymore. But here we see Krishna, the absolute truth, the form of the absolute truth, is complete, and so many units are coming from him, and he still remains complete. It's inconceivable. แต่ว่าต่างกันถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีทุกหน้าครบตรงอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าหนังสือเป็นหนังสือที่สมบูรณ์แต่ถ้าตราบใดก็แล้วแต่ที่เราเอาหนึ่งในหน้านี้เนี่ยออกมาฉีกออกมาเนี่ยหนังสือจะกลายเป็นหนังสือที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ครบถ้วนแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต่างจากบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพระองค์เนี่ยทรงมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ในตัวและถึงแม้มีสิ่งมากมายออกมาจากพระองค์เนี่ยแต่พระองค์ก็ยังคงความสมบูรณ์บริบูรณ์ของพระองค์อยู่We give the example about arithmetic, basic arithmetic. If we say 2 minus 1, then you're left with 1. ถ้าตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเวลา2ลบ1ผลมันก็จะออกมาว่าเหลือ1 But Krishna minus everything and you're still left with Krishna. แต่ว่าหลักการก็คือถ้าเกิดว่าเราเอา Krishna มาเนี่ยแล้วก็ลบกับทุกสิ่งทุกอย่างออกไปสิ่งที่ผลที่จะเหลืออยู่ก็คือ Krishna. And Krishna plus everything is still Krishna. และ Krishna บวกทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ Krishna. Because everything is in Krishna and everything comes from Krishna. เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน Krishna และทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากพระองค์ So this is the meaning of this is described by the word Purnam, Purnam, complete. Lord Krishna, we said Om Purnam Ada, Om Purnam Purna, and that Purna means complete, and Lord Krishna is complete and perfect. อันนี้เนี่ยพูดถึงคำว่าพูนนำนั่นเองคำว่าหมายถึงคำว่าสมบูรณ์นั่นเองแล้วก็พูนคำว่าพูนนำเนี่ยแปลว่าสมบูรณ์และพูนนำแปลว่าบริบูรณ์เช่นกัน So we're reading Prabhupada's purport on this verse. So Prabhupada has written, because we do not know that there is a complete arrangement in nature for our maintenance, we make efforts to utilize the resources of nature to create a so-called complete life of sense enjoyment. เสียประวันก็เขียนนะคะบอกว่าเนื่องจากเราไม่รู้ว่ามีการจัดการอย่างสมบูรณ์ในธรรมชาติเพื่อความเป็นอยู่ของพวกเราจึงพยายามที่จะใช้ทรัพยากรต่างๆของธรรมชาติเพื่อสร้างสิ่งที่สมมุติว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์เพื่อรื่นเริงทางประสาทสัมผัส And we see there's many examples within the world to show that how Krishna has arranged for our maintenance. เราสามารถเห็นได้ว่ามันมีตัวอย่างมากมายที่ให้เราเห็นได้ว่า Krishna เนี่ยทรงมีความจัดการอยู่ยังไงบ้างกับเพื่อความเป็นอยู่ของเรา Just like water is a very important commodity. We need water to drink. We need water to wash and clean ourselves. We need water to purify things. ตัวอย่างเช่นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากที่มนุษย์เนี่ยจะต้องใช้เราจะต้องใช้น้ำในการอาบน้ำในการดื่มน้ำในการใช้เกี่ยวกับหลายๆอย่างในชีวิตประจำวัน If there's no water, it's a great austerity. If you're in a situation where there's no water, you feel very inconvenienced. ถ้าเราจะต้องจัดให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีน้ำใช้เนี่ยอันนั้นมันจะเป็นอะไรที่ลำบากแล้วก็ไม่สะดวกสบายมาก So Lord Krishna has arranged that 2/3 of our planet is covered with water. แล้ว
คริชนาเนี่ยก็ทรงจัดการให้บนโลกของเราเนี่ยเสร็จ2/3เนี่ยเต็มไปด้วยน้ำ And that water, the water of the sea, is salt. So because it's salt, and so it remains for a long time. It doesn't evaporate. แล้วก็น้ำในมหาสมุทรเนี่ยหรือน้ำทะเลเนี่ยมันจะมีความเค็มเพราะฉะนั้นน้ำที่มีความเค็มเนี่ยมันจะคงอยู่นาน But when the water does evaporate, it's taken in the form of clouds. It's carried by the clouds. The water in the clouds is not salty water. The clouds form over the sea and takes the water from the sea, but the water is pure. It's not salty. แต่ว่าน้ำเนี่ยมันก็จะค่อยๆระเหยเป็นไอน้ำและไอน้ำก็จะเกิดการก่อตัวเป็นหมู่เมฆแต่เวลาขึ้นไปเป็นหมู่เมฆแล้วเนี่ยน้ำจะไม่มีความเค็มอยู่ในนั้นแล้ว And then the clouds carry that water onto the land, and it will drop the water when they come across the mountains. When they go across the mountains, the water will fall onto the top of the mountains. Just like we build an apartment building, and they have the water tanks on the top of the apartment building. So Krishna arranges for the clouds to carry the water and drop it on top of the mountains. And then from the mountains, the water comes down the mountains in the form of rivers, and the rivers flow back to the sea. เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับเวลาเราเห็นตามอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าแท้งน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอยู่ข้างบนของอาคารเพื่อให้สามารถจ่ายน้ำให้ได้กับทุกชั้นหรือทุกชั้นของห้องพักเหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ยเมื่อหมู่เมฆเนี่ยก่อตัวเนี่ยก็จะลอยไปแล้วก็ไปในที่พื้นดินแถวที่มีพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะกลายเป็นน้ำฝนแล้วก็จะตกลงมา And then of course, the water in the rivers is not salty water, that's pure water. แต่ว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำเค็มเป็นน้ำที่เป็นน้ำธรรมดาไม่ใช่น้ำเค็ม So that's just one example of how Krishna arranged by what we would call nature to maintain us with the water supply. อันนี้เนี่ยก็เป็นการจัดการของกฤษณาเพื่อให้ดูว่าเขาเนี่ยทรงมีการจัดการให้ในสิ่งที่เราจำเป็นยังไงอย่างเช่นน้ำเนี่ยอันนี้เป็นการจัดเตรียมน้ำของพระองค์ให้กับเรา And we see also if you do agricultural work, you can understand very well how much the Lord has arranged for the maintenance of all the living entities. โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการเกษตรหรืออะไรอย่างนี้นะเราจะมีความเข้าใจตรงนี้อย่างมากขึ้นเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยได้มีการจัดการสิ่งหรือว่าอำนวยความสะดวกให้เราอย่างไรบ้าง Every year you can go to the field and you can plant. You can plant your rice, or you can plant your vegetables or flowers, and every year they will grow again. You can plant again and again, and every year they'll grow again and again. The field will produce more and more. เหมือนกับการที่เราจะปลูกอย่างเช่นปลูกข้าวเนี่ยปลูกข้าวเราแค่หว่านเมล็ดพันธุ์ไปเนี่ยดินก็จะค่อยๆก็จะให้ข้าวกับเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำข้าวเก็บเกี่ยวมาแล้วก็รับประทานปีใหม่ปีถัดไปเราไปทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งข้าวก็จะขึ้นมาอีกค่ะก็คือมันมีการให้อยู่ตลอด And Lord Krishna has also arranged for wonderful creatures like cows to provide milk. The cow simply wants to eat grass, and in return for the grass, the cow provides milk, which is a very special food for human beings to develop their brain. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือนมวัวนั่นเองเพราะว่าวัวเนี่ยจะกินหญ้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหญ้านั้นเขาก็จะกินเข้าไปแล้วสิ่งที่เขาจะให้เราเป็นสิ่งตอบแทนก็คือเขาจะให้นมซึ่งนมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆAnd we see when a child is born, when a young baby is born, the mother, before her birth, before giving birth to the baby, her breasts are not giving any milk. But once the baby is born, her breasts start to flow with milk, and she can feed the baby. It's nature's arrangement to feed the child.
อันนี้เนี่ยเราสามารถดูได้เลยก็คือตอนแรกเนี่ยคุณแม่เนี่ยก่อนมีบุตรเนี่ยเขาจะยังไม่ได้มีนมในการให้แต่ว่าหลังจากที่เขามีลูกแล้วเนี่ยเวลาเขามีลูกเนี่ยเขาจะมีนมให้ลูกรับประทานอย่างต่อเนื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติที่นมแม่เนี่ยจะไหลมาตอนที่เขามีลูก And the Lord provides for all different living entities. Just like elephants, they need to eat several kilos of food every day. The Lord provides. แล้วก็เหมือนกันนะเวลาใครที่ต้องการที่จะกินอะไรพระเจ้าทรงจัดมาให้เหมือนกับช้างเหมือนกันช้างเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเขาจะต้องกินผลไม้เป็นกิโลซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยช้างที่อยู่ในป่าเขาก็มีกินอยู่จนมีชีวิตอยู่รอด And then tiny insects like ants, little insects like ants, they need to get their grains of sugar, and they're getting their food somehow by the arrangement of God. และอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของมดนั่นเองมดเนี่ยอาหารของเขาก็คือน้ำตาลและน้ำตาลอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นการจัดการของพระเจ้าคอยบ่งบอกคอยนำทางเขาว่าน้ำตาลจะอยู่ที่ไหนแล้วก็คอยให้อาหารเขา And so people who are intelligent, they study nature and they can see the design within the bodies of all different forms of life, how everything in the body is designed so perfectly for their needs. เพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้ศึกษาเรื่องนี้เนี่ยคือเขาจะรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยความจำเป็นหรือความต้องการของร่างกายของแต่ละหรือว่าของแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็ได้รับความเติมเต็มหรือว่าเป็นไปตามความต้องการของทุกสิ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรบ้าง We see flowing rivers going into the sea, big rivers, they're flowing into the sea, but we don't see the sea rising up and flooding the land. Everything is controlled. เราสามารถเห็นได้ว่าแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำหลายแห่งจะรวมไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะไปรวมเป็นน้ำที่ลงไปในมหาสมุทรนั่นเองแต่เราก็เห็นได้ว่ามันไม่เคยมีแบบว่าโหมหาสมุทรรับไม่ไหวแล้วจนปล่อยน้ำออกมาเป็นน้ำท่วมทั่วโลกไม่ใช่มันมีการควบคุมอยู่โดยที่ทะเลหรือมหาสมุทรเนี่ยมันจะไม่ออกมาข้ามเส้นของมัน And we see also the regulation of the seasons every year. We have the same seasons, they come every year. Every year, at certain time in the year will be the rainy season. Every year, certain time will become winter, become cold. And then we have very hot seasons also. So this is all the systematic arrangement which is there within the universe. แล้วก็มีฤดูกาลด้วยนะคะฤดูกาลเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างนั้นทุกปีเนี่ยมันจะมีการจัดการแล้วก็ทุกอย่างทุกฤดูเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล So we can see a lot of organization within the universe, and that organization doesn't happen just by chance. แล้วเราก็สามารถเห็นได้ว่าการองค์กรต่างๆหรือการจัดการแบบนี้เนี่ยในการจัดการแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ Just like when you drive the car, you have to know where you're going. You don't just depend on chance that I'll just drive and it will take me where I'm supposed to go. It doesn't happen like that. You have to know where you're going, and then you'll be able to go where you need to go. เหมือนกันกับการขับรถของเราไม่สามารถบอกว่าฉันเนี่ยขับรถอยู่แต่ไม่รู้จุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ว่าเราจะไปไหนกันแน่แค่ขับรถไปอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เราจะต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือที่ไหน When we go for a job, do we just take a chance? Oh, how much do you want paid? Oh, just whatever you like, you can pay me just by chance, you give me pay. No, we will say, no, I need this much money, you have to pay me this much, I'm not going to work for less than that. Everything is very organized. And when we come to look at the world, we should understand there's a lot of organization there. แล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเราก็แล้วแต่เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าฉันเนี่ยไปทำงานคุณจะให้จ่ายเงินเดือนฉันเท่าไหร่ก็ได้ฉันได้หมดฉันไม่ได้
จริงจังอะไรคุณจ่ายมาเถอะมันแค่เป็นการบังเอิญที่คุณให้เงินเดือนอย่างนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการจัดการคือฉันทำงานให้คุณขนาดนี้มันมีการตกลงกันว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเดือนฉันขนาดนี้หรือว่าการจัดการอะไรก็แล้วแต่มันมีองค์กรการจัดการนู่นนั่นนี่เราเห็นได้เลยว่าทุกอย่างความเป็นไปในโลกนี้เนี่ยมันมีผู้จัดการหรือว่าผู้ที่บริหารให้มันเป็นไปในแต่ละรูปแบบที่คอยควบคุมงาน So organization means intelligence, and intelligence means an individual, a person, an intelligent person is there. We should understand there's a person behind this world with great intelligence. แล้วก็การจัดการเนี่ยหมายถึงปัญญาหมายถึงผู้มีปัญญาหรือว่าในส่วนของผู้ที่อยู่ในระดับของสมองเนี่ยหรือว่าปัญญาจะเป็นคนจัดการเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เลยว่าในผู้ที่ทำในส่วนของการจัดการเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีปัญญามากๆ And so people who talk about chance, well, it's just chance, you know, they're not realistic. There's not really any such thing as chance. Everything is arranged by the plan of the Supreme Lord. บางคนเนี่ยจะบอกอ๋อมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นแต่เราจะไม่เชื่อแบบนั้นเราไม่เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแค่การบังเอิญเท่านั้นมันเป็นไปได้ยากมากแล้วมันไม่ค่อยเหมือนจริงมันไม่ค่อยฟังแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปด้วยการจัดการ And we should be grateful to that Lord who's provided everything for our maintenance. แล้วเราก็ควรที่จะขอบคุณกับผู้ที่จัดการหรือพระผู้เป็นเจ้าองค์นั้นที่คอยจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วย If we just take everything for granted and we don't say kap kun kap, we don't say we're not polite to people. We just take everything for granted. Okay, yes, all right, give me, and we don't thank the person who gives us. Then this is not polite. The whole culture is to be polite, you know. We say grandice, right? Maybe grandice. Huh? There's in Thai, is there a word grandice? Is it? No? Grandice? What does it mean? Grandice, it means polite, to follow the etiquette, to be well-mannered. สุภาพ yeah. Supha. We say สุภาพ Okay, so we should be polite, we should be respectful, and we should appreciate the Lord who's given everything, provided everything for our maintenance. ก็คือถ้าเกิดว่าให้ตัวอย่างของการที่เราเนี่ยเป็นคนที่มีความขอบคุณนะคะเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะเวลาเราได้อะไรมาเราก็จะรู้จักการพูดว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอะไรอย่างนี้ซึ่งมันบ่งบอกถึงเจตนาคนที่ดีของเรานั่นเองบ่งบอกถึงความที่แบบว่าเรารู้จักบุญคุณนั่นเองเหมือนกันสิ่งที่เราได้มาต่างๆเนี่ยก็ด้วยการจัดการของพระเจ้าเราต้องมีการขอบคุณพระองค์ All right, we'll read some more. Because the living entity cannot enjoy the life of the senses without being dovetailed with the complete whole, the misleading life of sense enjoyment is illusion. เพราะว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถรื่นเริงกับชีวิตทางประสาทสัมผัสโดยประสานกับส่วนที่สมบูรณ์ชีวิตที่ผิดแห่งการรื่นเริงทางประสาทสัมผัสจึงพิจารณาว่าอยู่ในความหลง The hand of the body is a complete unit only as long as it is attached to the complete body. When the hand is severed from the body, it may appear like a hand, but it actually has none of the potencies of a hand. มือเป็นหน่วยที่สมบูรณ์ตราบเท่าที่มือนี้ติดอยู่กับร่างกายที่สมบูรณ์เท่านั้นเมื่อมือถูกตัดออกไปจากร่างกายมันอาจดูเหมือนกับว่ามือแต่อันที่จริงมันจะไม่มีความสามารถของมืออีกต่อไป So Srila Prabhupada is giving us this example
to help us to understand that if we really want to enjoy the world, we have to enjoy in relation to the supreme whole, the complete whole, or the absolute truth, or Lord Krishna. ตรงนี้ศิลปบาลกำลังจะอธิบายให้เราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะรื่นเริงหรืออยากจะมีความสุขเนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ยจะต้องเชื่อมตัวเราเนี่ยกับส่วนที่สมบูรณ์หรือว่ากับองค์พระขวานเนี่ย So just like the hand, if you cut the hand off from the body, then it's useless. It cannot do anything. เหมือนกันกับตัวอย่างของมือที่ให้ไว้ณที่นี้คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัดมือของเราออกมือมันก็จะไร้ประโยชน์ One devotee I know he's a doctor and he was working in the surgery, and one day they had to amputate, they had to cut off someone's leg. So after they cut his leg off, what to do with the leg? They said, get it out of here. It's just horrible, it's useless. มีสาวคนหนึ่งเขาเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดและครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ตัดขาผู้ป่วยออกพอหลังจากตัดขาผู้ป่วยออกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอาขานี้ออกไปทิ้งเลยเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วจะเอาไว้ตรงนี้มันแบบดูแย่มาก But the hand or the leg, when it's attached to the body, is very important, very useful, can perform many wonderful activities. And without it, then we're put into great difficulty. แต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่แขนหรือขาเนี่ยยังมีการติดอยู่กับร่างกายเนี่ยมันจะยังใช้งานได้อย่างดีอยู่แต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เชื่อมกับร่างกายแล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ Similarly, Prabhupada writes, similarly, living beings are part and parcel of the complete whole, and if they are severed from the complete whole, the illusory representation of completeness cannot fully satisfy them. ในลักษณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตเป็นละอองอณูของส่วนที่สมบูรณ์และหากว่าสิ่งมีชีวิตถูกตัดออกจากส่วนที่สมบูรณ์ตัวแทนที่หลงผิดแห่งความสมบูรณ์จะไม่สามารถทำให้พวกเขาพึงพอใจอย่างเต็มเปี่ยม So we should understand that we are all spirit souls, and our spirit soul is a part of the Supreme Soul. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นละอองอณูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกขององค์อภิวิญญาณ Sometimes we give the example about a fire. You may have a big blazing fire, and that's like the complete whole. The big blazing fire is like the complete whole, or like Krishna. And the sparks which come out of the fire are like the living entities. หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้ไว้ณที่นี้ก็คือตัวอย่างของกองไฟอันใหญ่เวลามีกองไฟในกองไฟก็จะมีประกายไฟที่กระเด็นออกมาประกายไฟที่กระเด็นออกมาเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าล่องอันนี้ล่อง So the spark, if it falls in the water, then the spark will lose all of its heat and light. แล้วถ้าเกิดประกายไฟนี้เนี่ยถูกมันกระเด็นออกไปในน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ไฟนี้ประกายไฟนี้สามารถดับได้ If it stays in the fire, it will keep its heat and light. Or if it falls on dry grass, then it can burn the grass. ถ้าเกิดว่าตกไปในน้ำเนี่ยประกายไฟนี้อาจจะดับได้แต่ถ้าเกิดว่าประกายไฟนี้ตกไปในกองหญ้าเนี่ยมันก็อาจจะเผาหญ้าและทำให้เกิดไฟไหม้ได้ So we should understand that we are like parts of the complete whole, and we have to keep our relationship, our connection with the complete whole. And we can do that through yoga, bhakti yoga. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนในส่วนนี้ก็คือเราเนี่ยเป็นละอองอณูวิญญาณที่มีส่วนที่มาจากพระองค์แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยออกมาจากส่วนที่สมบูรณ์นี้แล้วก็มาเชื่อมกับส่วนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีพยายามหาความสุขในนี้เนี่ยเราจะหาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขที่แท้จริงเราจะต้องมีความเชื่อมสัมพันธ์กับพระองค์ Okay, then we read more. The completeness of human life can be realized only when one engages in the service of the complete whole. All services in this world, whether social, political, communal, international, or even interplanetary, will remain incomplete until they are dovetailed with the complete whole. When everything is dovetailed with the complete whole, the attached parts and parcels also become complete in themselves. ความสมบูรณ์ของชีวิตมนุษย์สามารถรู้แจ้งได้เมื่อมาปฏิบัติรับใช้ส่วนที่สมบูรณ์เท่านั้น การรับใช้ทั้งหมดในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทางสังคม การเมือง ชุมชน ระหว่างประเทศ หรือแม้แต่ระหว่างดาวเคราะห์จะยังคงความไม่สมบูรณ์จนกว่าพวกเราจะมาประสานกับส่วนที่สมบูรณ์เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมาประสานกับส่วนที่บริบูรณ์ละอองอนุที่มาประสานนี้ก็จะสมบูรณ์ในตัวเองเช่นเดียวกัน Srila Prabhupada talks about the completeness of human life. So it's important to understand the opportunity of the human body. อาจารย์ศิลปะพาเนี่ยทรงพูดเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ว่ามีความสำคัญของชีวิตมนุษย์เนี่ยคืออะไร There are many different species of life. The Vedas describe 8,400,000 different species of life. And of these 8,400,000 species, only 400,000 are human species. คำมีพระเวทได้อธิบายไว้ว่าร่างมนุษย์สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีทั้งหมด 8,400,000 เผ่าพันธุ์และในบรรดา 8,400,000 เผ่าพันธุ์เนี่ยมนุษย์เนี่ยมีอยู่แค่ 400,000 เผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่น้อยมากในการที่จะได้ We see different human species. For example, there's the Africans, and there's the Chinese, and there's the Russians, and the Europeans. They're all different. They all have their unique characteristics, features, bodily features. 400,000 เผ่าพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยก็จะมีมนุษย์ณที่นี้คือหมายถึงมนุษย์แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นบางคนก็จะเป็นชาวแอฟริกาบางคนเป็นชาวจีนบางคนเป็นชาวอินเดียหรืออะไรก็จะแตกต่างกันออกไป So it's only in the human life that we can actually understand the importance of connecting ourselves to the complete whole. แล้วแค่ในชีวิตมนุษย์เท่านั้นที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าใจว่าความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์กับส่วนที่สมบูรณ์บริบูรณ์ Okay. There's some rare exceptions. Of course, we have great devotees like Hanuman, who's a monkey, but he's not the ordinary monkey. He's a very special monkey. And then Garuda is also a very special bird, being the carrier of Lord Vishnu. So although they're animals, they're very, very great devotees. แต่ว่าเราจะก็เห็นว่าสาวกบางคนก็แบบว่าไม่ได้เป็นมนุษย์อะไรอย่างนี้ก็มีหนุมานเนี่ยเป็นลิงแต่ว่าเป็นลิงที่พิเศษมากๆแล้วก็มีกรุดาซึ่งเป็นพญาครุฑพวกท่านเนี่ยแค่ร่างถือว่าเป็นร่างสัตว์เฉยๆแต่ว่าพวกท่านเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่พิเศษมากๆ But the human life is very special opportunity because in the human form of life we're supposed to have intelligence, and that intelligence should be used to understand who am I, and why am I here, and where am I going. แต่ว่าความสามารถพิเศษในร่างมนุษย์นี้เนี่ยคือเป็นในส่วนของปัญญาที่เรามีมากพอและที่เราจะสามารถคิดได้ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในโลกนี้ทำไมเราถึงต้องมานั่งรับความทุกข์แล้วทำไมเราต้องอยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิดการตายนี้ด้วยอันนี้เป็นแค่มนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถคิดได้ So we find that all different people engage in some kind of service,
the mother is serving her child or serving her husband, the wife is serving her husband, or the husband serving his family, and the teacher serving his students, and the boss is serving his workers, and everybody's engaged in some kind of work and doing some kind of service for others. เราสามารถเห็นได้ว่าในโลกวัตถุเนี่ยทุกคนเนี่ยทำการรับใช้ใครบางคนอยู่เสมอคุณแม่เนี่ยก็จะทำการรับใช้ลูกๆหรือว่าพ่อก็จะทำการรับใช้ครอบครัวบางคนทำการรับใช้ประเทศบางคนรับใช้ชุมชนบางคนรับใช้บ้านเมือง And we see different communities and different political parties and different people of different countries. They're all doing different types of service. Somebody's serving the country, somebody's serving their family, somebody's serving all mankind, trying to serve all mankind, a humanitarian worker. So different, but everyone's doing some kind of service. แล้วบางคนก็จะเป็นอาสาสมัครช่วยนู่นช่วยนี่อะไรอย่างนี้ก็มีคนที่คอยช่วยเป็นอาสาอะไรอย่างนี้ก็เราสามารถดูได้โดยทั่วไปก็คือผู้คนเนี่ยจะมีการทำการรับใช้อยู่ตลอด And Prabhupada makes the point that whatever service they're doing, it won't satisfy them, it won't give them any real success unless it's connected with the supreme whole, with the complete whole. ที่เราว่านะทรงอธิบายบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการงานที่ทำการรับใช้ประเภทใดก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะไม่รู้สึกพึงพอใจหรือมันไม่ให้ผลตอบแทนกับเขาที่ดีมากที่สุดเพราะว่าตราบใดที่เขาเนี่ยยังไม่มีการเชื่อมสัมพันธ์กับความสมบูรณ์ So when we connect our service to the complete whole, then we become complete ourselves. เมื่อเราเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์กับส่วนที่สมบูรณ์เนี่ยตัวเราเองก็จะมีความสมบูรณ์ไปด้วย We feel complete, we feel satisfied, we feel happy that it just feels natural to be connected to the Lord. แล้วเมื่อเราเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์กับส่วนที่สมบูรณ์เนี่ยเราก็จะมีความสุขไปด้วยเราจะรู้สึกถึงความพึงพอใจ I spoke about being incomplete, just like I said, you know, a man he doesn't have a wife, he doesn't feel complete until he has his wife, or the woman doesn't have a husband, she doesn't feel complete without a husband. And then when they get married, they still don't feel complete, they want a child. And like this, you know, there's always different kinds of incompleteness in the material world. เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ท่านได้ให้ตัวอย่างของความรู้สึกไม่พึงพอใจในโลกวัตถุนี้มาแล้วก็คืออย่างเช่นเวลาผู้ชายเนี่ยยังไม่มีภรรยาเขาก็จะยังรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรอยู่หรือว่าภรรยาเวลายังหาหรือว่าผู้หญิงที่ยังหาสามีไม่ได้เขาก็จะยังรู้สึกว่าชีวิตยังขาดคนรักหรือขาดอะไรอยู่ในชีวิตพอเขามีคู่แล้วเขาก็จะรู้สึกว่ายังขาดลูกพอขาดลูกเขาก็จะยังรู้สึกว่าขาดโน่นขาดนี่เขาจะยังรู้สึกถึงความขาดอยู่ตลอดSo this completeness, we want to experience this completeness. This is really required in life. We should feel complete. Without this connection, our mind will not be peaceful, we will not be satisfied. บทสรุปก็คือตราบใดที่เรายังไม่มีการเชื่อมสัมพันธ์กับส่วนที่สมบูรณ์เนี่ยจิตใจของเราจะยังคงไม่ให้ความสงบสุขกับเราหรือเราจะไม่รู้สึกถึงความสุขจากภายใน Okay, so we'll go on to the next mantra, mantra 1. เราก็จะอ่านกันต่อนะคะมาเข้าสู่บทมนต์ที่1 It's a very important mantra. The invocation and mantra 1, these two are the verses which you have to remember. อาจารย์2บทนี้เนี่ยเป็นบทที่สำคัญมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ซึ่งเราเนี่ยควรที่จะจ
ก็คือในส่วนของคำอธิษฐานแล้วก็ในส่วนของบทมนต์ที่หนึ่ง And you should know the Sanskrit and you should know the translation also. เราต้องรู้ในส่วนของสันสกฤตด้วยแล้วก็ควรที่จะรู้ในส่วนของคำแปลด้วย Alright, so we'll chant mantra 1. Ishavashyam idam sarvam yat kincha jagat yam jagat tena chaktena bunjita magradaha kashasvitanam Istavashyam idam sarvam yat kincha jagat yam jagat tena chaktena bunjita magrida kashasvitanam Isavashyam idam sarvam yat kincha jagat yam jagat tena tyaktena bunjita magrida kashasvitanam. Chant Archana. Yes, Gurudev. Ishavasha idam sarvam yat kincha jagat yat jagat tena taktena bunjita matkrita kasha svitanam. Translation. Everything animate or inanimate that is within the universe is controlled and owned by the Lord. One should therefore accept only those things necessary for himself, which are set aside as his quota, and one should not accept other things, knowing well to whom they belong. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ที่ซึ่งอยู่ในจักรวาลพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมและเป็นเจ้าของฉะนั้นเราควรรับสิ่งจำเป็นที่ได้จัดไว้เป็นส่วนสำหรับตนเองเท่านั้นและไม่ควรรับเอาสิ่งอื่นใดอีกโดยรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของใคร So this verse is about proprietorship or ownership. Who owns what? เพราะฉะนั้นในบทนี้เนี่ยในสโลกนี้จะสอนเกี่ยวกับความเป็นเจ้าของว่าจริงๆแล้วในใครเป็นเจ้าของ And we're told also that we shouldn't take more than what we need. แล้วเราก็ได้เรียนมาแล้วว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะกอบโกยมากเกินความจำเป็น We should know how much we need and don't take too much. Just like in the Bhagavad Gita, Krishna says, don't eat too much, don't eat too little. ก็เราควรเอาแต่สิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับเราในพระคัมภีร์กีตาคริชนาก็ทรงบอกเหมือนกันว่าบอกถึงการกินว่าเราไม่ควรกินมากเกินไปหรือว่ากินน้อยเกินไป And don't sleep too much, and don't sleep too little. อย่านอนเยอะเกินไปแล้วอย่านอนน้อยเกินไป So we have to be regulated in these different activities. เราจะต้องมีความสม่ำเสมอกับกิจกรรมเหล่านี้ So we're told everything, whether it's living or not living, if it's within this universe, it's controlled and is owned by the Lord. ในตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าใจได้เลยว่าพูดถึงสิ่งของในจักรวาลนี้ทั้งสิ่งที่เคลื่อนที่ได้แล้วก็ไม่เคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยคือพระผู้เป็นเจ้า Right. Note the first word in the mantra, Ishavashyam. Isha means the Supreme Lord, and Avashyam means controlled. ก็คือคำแรกของสโลกนี้เลยก็คือคำว่าอิชาวาชแปลว่าอิชาเนี่ยแปลว่าหมายถึงพระเจ้าสูงสุดแล้วก็วาชัมเนี่ยแปลว่าผู้ควบคุม And so the Supreme Lord is called, just like our this Isopanisad is called Isopanisad. It's a Upanishad about the Supreme Lord. เหมือนกับหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่าอิโชปานิชัดซึ่งอิโชปานิชัดเนี่ยก็หมายถึงพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกันอิชา
Prabhupada gave the subtitle to this book, that the knowledge which brings one closer to the Supreme Personality of Godhead. ศิลปบาลทรงให้คำแปลของหนังสือเล่มนี้ว่าความรู้ที่จะทำให้บุคคลเนี่ยเข้าใกล้กับองค์พระควานมากขึ้น So by hearing this book and by discussing it, then we will come closer to understanding that there's a Supreme Lord behind this world. จากการอ่านหรือการศึกษาหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความเข้าใจหรือมีความรู้ว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด We're often ignorant. We don't think about it, that there's someone behind the world, that there's a God, that there's a supreme being, there's a supreme person behind everything. บางครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้คิดว่าบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างทั้งหมดของจักรวาลนี้เนี่ยเป็นใครบุคคลนั้นคือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดจะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้ Just like you may work for the government, you may work in a government office, so we should understand that there are people who run the government. There's somebody in charge of the government, and there are ministers and so on, and that's why the government is running nicely and operating efficiently. แล้วก็เราเนี่ยเหมือนกันถ้าเกิดเราเนี่ยสมมติเราทำงานให้กับรัฐบาลเนี่ยเราก็จะมีความรู้ว่าโอเคองค์กรนี้นะมันเป็นไปได้ยังไงมีผู้บริหารส่วนไหนคอยจัดการดูแลส่วนไหนของประเทศอยู่ So we'll read the purport. Prabhupada says, Vedic knowledge is infallible because it comes down through the perfect disciplic succession of spiritual masters, beginning with the Lord Himself. อธิบายโดยศิลปะพันธ์ท่านบอกว่าความรู้พระเวทไม่มีผิดพลาดเพราะถ่ายทอดลงมาผ่านทางระบบปรัมปราแห่งพระอาจารย์ทิพย์ที่สมบูรณ์เริ่มต้นจากพระผู้เป็นเจ้า So there's a disciplic succession. The knowledge is passed down, and the original teacher is Lord Krishna, and he gives the knowledge to the different teachers after him, and they pass on the message. Just like Brahma was the first, he was a student of Lord Krishna, so Krishna gave knowledge to Brahma, and then Brahma, he gave the knowledge to his son, like Narada was the son of Brahma, so he got the knowledge from his father, Brahma. แล้วก็อันตรงนี้เนี่ยบอกว่าความรู้พระเวทเนี่ยจะไม่มีการผิดพลาดเพราะอะไรเพราะว่าถ่ายทอดลงมาโดยตรงจากพระผู้เป็นเจ้าเลยก็คือตอนแรกเนี่ยความรู้พระเวทนี้เนี่ยได้ถ่ายทอดมาให้กับพระพรหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระพรหมเนี่ยได้ให้กับนารดาผู้ที่เป็นบุตรของตนเอง Prabhupada writes, he, meaning the Lord Himself, He spoke the first word of Vedic knowledge. The source of this knowledge is transcendental. The words spoken by the Lord are called apurusheya, which indicates that they are not delivered by any mundane person. A living being who lives in the mundane world has 4 defects. 1. He is certain to commit mistakes. 2. He is subject to illusion. 3. He has a propensity to cheat others. And 4. His senses are imperfect. No one with these 4 imperfections can deliver perfect knowledge. The Vedas are not produced by such an imperfect creature. Go ahead. คำแรกของพระเวทพระเจ้าทรงเป็นผู้ตรัสและได้รับมาจากแหล่งกำเนิดทิพย์คำที่ตรัสโดยพระเจ้าเรียกว่าอัปปุโรเชยแสดงว่าไม่ใช่ถ่ายทอดโดยบุคคลทางโลกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกวัตถุมีข้อบกพร่อง4ประการคือ 1. แน่นอนว่าต้องทำความผิด 2. อยู่ภายใต้ความหลง 3. มีแนวโน้มชอบโกงผู้อื่นและ 4. ประสาทสัมผัสไม่สมบูรณ์
อยู่ภายใต้สภาวะที่ไม่สมบูรณ์ทั้ง4ประการนี้จะไม่สามารถถ่ายทอดข้อมูลแห่งความรู้ที่สมบูรณ์ซึ่งแผ่กระจายไปทั่วได้ The Vedas are not produced by such an imperfect creature. Vedic knowledge was originally imparted by the Lord into the heart of Brahma, the first created living being, and Brahma in his turn disseminated this knowledge to his sons and disciples, who have handed it down through history. คัมภีร์พระเวทไม่ใช่ผลิตมาจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์เช่นนี้เดิมทีความรู้พระเวทได้ถ่ายทอดไปสู่หัวใจของพระพรหมผู้เป็นชีวิตแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาและพระพรหมทรงถ่ายทอดความรู้นี้ให้แก่บุตรและสาวกซึ่งได้ถ่ายทอดต่อลงมาตามวิธีการในประวัติศาสตร์ So Srila Prabhupada begins his purport by talking about Vedic knowledge, how it's infallible, means there's no mistakes, everything is perfect in the Vedic knowledge. เซลล์พาเนี่ยทรงเริ่มอธิบายสโลกนี้โดยการที่ท่านเนี่ยทรงเน้นในส่วนแรกก่อนเลยว่าความรู้พระเวทนี้เนี่ยไม่มีการพลาดแล้วก็ถูกต้องทุกประการเพราะว่าเป็นความรู้ที่มาจากองค์พระควานเองแล้วก็ถ่ายทอดลงมาเป็นสายปรำปรา So somebody may say, how do you know this knowledge is perfect? Well, you prove that it's not. Can you show any fault? Can you find any fault in this knowledge? You won't find any fault with this knowledge. It's perfect knowledge. อาจารย์บางคนบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าความรู้นี้เนี่ยมันถูกต้องแล้วเราสามารถท้าเขาได้เลยบอกว่าเธอบอกมาสิว่าตรงไหนที่มีส่วนที่พระเวทบอกแล้วมันผิดเธอลองบอกให้เรามาหน่อยสิสักตัวอย่างหนึ่งจะไม่มีใครสามารถพูดอะไรออกเพราะมันไม่มี So that the Vedic knowledge means that it's perfect, and the source of the Vedic knowledge is from Krishna himself. ดังนั้นความปีพระเวทเนี่ยความรู้ในคำพีพระเวทเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สมบูรณ์เพราะว่าแหล่งกำเนิดของความรู้นี้เนี่ยคือกฤษณาเอง Prabhupada introduces this word apurusheya, just like purush. Purush means a person, but apurusheya means it comes from a person not of this world, not an ordinary mundane person. It means a person who is perfect, who doesn't have any defects. ตรงนี้เนี่ยเซลล์บานทรงให้คำว่าอปุรุเชยะคำว่าปุรุเชยะเนี่ยแปลว่าบุคคลนั่นเองแต่ว่าคำว่าอปุรุเชยะเนี่ยหมายถึงผู้ที่อยู่เหนือบุคคลหรือว่าผู้ที่ไม่ใช่เป็นบุคคลนั่นเอง Yeah, people all have ordinary people. They're conditioned souls. They make mistakes, but the Vedas, they're coming from Krishna himself. It's perfect knowledge. Krishna doesn't make mistakes. Krishna is perfect. แต่ว่าสำหรับบุคคลที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงความบกพร่อง4ประการของเขาคือข้อแรกคือชอบทำผิดอยู่เรื่อยๆแต่กฤษณะเนี่ยทรงไม่ได้ถือว่าเป็นคนในโลกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงมีความสมบูรณ์ก็คือพระองค์ทรงไม่กระทำอะไรที่เป็นความผิด So Srila Prabhupada gives us the history of the disciplic succession, how in the beginning Krishna gives the Vedic knowledge to Lord Brahma at the beginning of his creation. แล้วกฤษณะเนี่ยก็ทรงพระวานก็ทรงให้ตัวอย่างว่าความรู้นี้เนี่ยมีการถ่ายทอดลงมาได้ไงก็คือในส่วนของเริ่มแรกเลยกฤษณะทรงให้ความรู้นี้กับพระพรหมก่อน So at the beginning of the creation, the Lord gave the knowledge to the heart of Brahma, and then Brahma gave it to his son Narada. And then Narada is the guru of Vyasadeva. ในตอนเริ่มแรกเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตเริ่มแรกคือพระพรหมความรู้นี้ได้ถ่ายทอดให้กับพระพรหมก่อนในการเริ่มการสร้างจักรวาลหลังจากนั้นพระพรหมเนี่ยทรงให้กับนา
นารดาผู้ที่เป็นบุตรแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของตนหลังจากนั้นนารดาเนี่ยได้ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับวิยาสผู้ที่เป็นลูกศิษย์ของตน So we have to understand Lord Brahma, he takes birth, he's the first person in the universe, but he comes actually from the Supreme Personality of Godhead, Narayan or Vishnu. ก็คือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยสิ่งมีชีวิตแรกก็คือพระพรหมแต่พระพรหมเนี่ยก็คือมีแหล่งกำเนิดมาจากพระนารายณ์ Before the creation, there was only Narayan, there was only Krishna, Vishnu, only the spiritual world. But with the creation, then these different Purushas take place. Lord Krishna is there and his different servants, and we're going to hear how they arranged the creation. เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยคือตอนแรกก่อนที่จะมีการสร้างทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยคือมีแค่พระนารายณ์หรือมีแค่กฤษณะอยู่องค์เดิมก่อนปรากฏการณ์ทางจักรวาลจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ทรงค่อยๆผลิตมาทรงค่อยๆมีพระพรหมทรงค่อยๆมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตามหลัก So the Vedic knowledge we have to understand it comes from Krishna. It's eternal knowledge. It comes from Krishna, and it's always there in the spiritual world, and it was spoken at the beginning of the creation of the material world. ตรงนี้วันนี้เนี่ยเราก็ให้เราทำความเข้าใจว่าความรู้พระเวทเนี่ยมาจากเดิมแท้แล้วเนี่ยคือมาจากกฤษณะเองแล้วก็เป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงทำขึ้นไม่ใช่เป็นการสร้างขึ้นของบุคคลธรรมดาทั่วไปในโลกวัตถุนี้คือเป็นความรู้ที่มาจากพระองค์แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดลงมาผ่านทางสายปรำปรา But we should understand it's eternal knowledge. It's not just spoken, well, you can't put a time on it, you can't put a date on it. It's eternal knowledge. และนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่เป็นอมตะเราจะไม่สามารถมีเวลาจำกัดได้ว่าความรู้นี้มันจะดีถึงเพียงปีนี้เท่านั้นมันไม่มีเวลาจำกัดมันเป็นอมตะ Okay, we'll stop there. Are there any questions? โอเควันนี้ก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้ No questions tonight. Maybe we should. me yes Yes, Shaya? ได้มานี้ค่ะเชิญเลยค่ะI have to unmute her sorry sir โอเคค่ะพี่ค่ะพูดเลยค่ะ Hare Krishna โอเคได้ค่ะโอเคค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dhanyavad Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะพี่มีความสงสัยว่าเนื่องจากว่าคัมภีร์พระเวทเนี่ยได้รับการสอนต่อเนื่องมาแบบกุรุปรัมปราตั้งแต่สมัยโบราณพอมาถึงในยุคนี้เป็นกลียุคซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าหมายถึงว่า conditional soul ในยุคนี้เหมือนกับมีสร้างความผิดพลาดได้มากกว่ายุคก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหมือนกับสาวกต่างๆที่ preaching อยู่ทุกวันนี้มีมากมายใช่ไหมคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผู้ถ่ายทอดเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดอ่อนบริสุทธิ์อาจารย์เข้าใจคำถามพี่ไหมเข้าใจแล้วค่ะคือเพราะว่าอย่างเราฟังกับครูมหาราชเนี่ยก็คือบริสุทธิ์แต่ว่ามันจะมีสาวกคนอื่นที่แบบว่าเหมือนกับปฏิบัติแล้วก็พีชเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะรู้ว่าเราฟังคนไหนหรือว่ามันจะเป็นกุรุปรัมปราจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะอาริกุชาOkay. Guru Maharaj, her question is because this knowledge is come
coming through the disciplic succession, and it's coming down from like where so long time already until Kali Yuga, until these days. So her question is, how can we know that there is no change in this and it's coming to us originally, and even nowadays we have so many preacher and all, and how can we know that they are speaking the knowledge as it is, and yes, something like that. Well, we have to understand that there is not just one authority, but there are three authorities. There is the sadhus, the holy men, there is the scriptures or shastra, and there is the guru, the spiritual teacher. So we should hear what they all say, and they should all say the same thing. There should be no contradictions. การที่เราจะสามารถตรวจสอบได้เนี่ยว่าสิ่งที่ผู้พูดนั้นพูดอยู่ถูกหรือว่าไม่ถูกอะไรเงี้ยเราสามารถตรวจสอบได้จาก3วิธีการ3แห่งนั่นก็คือสิ่งที่แรกเนี่ยก็คือจากหนังสือพระเวทสิ่งที่2เนี่ยก็คือสาธุหรือว่าพวกนักบวชสิ่งที่3ก็คือกูรูหรือว่าพระอาจารย์เราจะต้องมาดูว่า3บุคคลนี้เนี่ยหรือว่า3ที่นี้เนี่ยพูดสิ่งเดียวกันที่มันตรงกันหรือเปล่าถ้าพูดสิ่งที่ตรงกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยแสดงว่าถูกต้อง Of course, there may be different opinions about things, just like sometimes the acharyas, like Jiva Goswami, may say something different from Vishwanath Chakravarti Thakur. They may have different opinions, but that doesn't mean that one is wrong. You know, they can both be right. อาจจะมีความแบบว่ามีคนที่พูดอย่างเช่นท่านวิชนาจักรวาตีเนี่ยอาจจะพูดต่างจากท่านอีกท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็อาจจะบอกว่าคนนี้ผิดหรือเปล่าคนนี้พูดแต่ไม่ใช่แต่ว่าพวกท่านทั้งสองเนี่ยก็คือพูดถูกเหมือนกัน So you have to hear from the scriptures. You have to read the scriptures. You have to hear from the holy men, the sadhus, and you have to hear from the spiritual teachers also. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำการศึกษาพระเวทด้วยแล้วเราก็ต้องฟังจากนักบุญแล้วก็ฟังจากพระอาจารย์อีกเราจะต้องฟังจาก3ที่ Now we see that they all say, but all the devotees say anyway, that Krishna is the Supreme Lord and Prabhupada's the boss. So that's what at least the devotees in ISKCON say. They will say, Krishna's God and Prabhupada's the boss. เหมือนกับที่ในเซาในอิสกอนเนี่ยเราจะบอกกันว่าสำหรับเราเนี่ยคริชนาคือพระเจ้าแต่ว่าเจ้านายเนี่ยคือศิลพระอุปา Now why should Prabhupada be the boss? แล้วทำไมเราถึงบอกว่าศิลปะพันธ์เนี่ยเป็นเจ้านาย One devotee explained, he gave an example, he said how Prabhupada told one devotee, he said, you know, don't love me, he said, love Krishna. The devotee was saying to Prabhupada, we love you, Prabhupada. And Prabhupada said, don't love me, love Krishna. He said, at the time of death, I will not be with you. I cannot be with you at the time of your death, but Krishna can be with you. So love Krishna, and Krishna will take you back to Godhead. มีครั้งหนึ่งเนี่ยสาวคนหนึ่งก็บอกว่าพระผู้พานคะพวกเรารักพระผู้พานมากเลยค่ะแต่ในพระผู้พานบอกว่าไม่ต้องมาบอกรักอาตมาแต่ว่าให้บอกรักคริชนาเพราะว่าในบ้านปลายชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอคิดถึงคริชนาเนี่ยคริชนาจะสามารถมาช่วยเธอได้ So devotee, when he heard this, he thought this is very, very nice that, you know, he's telling the truth, you know, he's not putting himself in the front, he's not claiming to be God, he's telling people worship Krishna, Krishna's God, and Krishna can be with you, and he will take you back to Godhead. เวลาสาวกได้ยินอันนี้เนี่ยสาวก็รู้สึกประทับใจมากๆว่าเพราะว่าถ้าพระพันเนี่ยทรงไม่ได้รับเอาผลไปทั้งหมด
พระองค์ทรงให้ทรงบอกสอนเราเฉยๆให้ความรู้เราและสุดท้ายเนี่ยก็สอนให้เราเนี่ยรักคริชนา Don't just believe me. I will also cheat you. You say, how do we know we're not being cheated yet? So I say, don't just believe me. Don't just listen to me. You have to listen to all the other acharyas, what they say. And you have to read the scriptures also and see what they say. And you should see there should be no contradiction. That they're all telling the same thing. Surrender to Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถฟังได้จากหลายที่เซพบ้านเนี่ยจะบอกว่าพวกเธอจะไม่ใช่แค่ฟังฉันอย่างเดียวพวกเธอจะต้องอ่านหนังสือพวกเธอจะต้องฟังจากแบบว่านักบวชด้วยว่าทุกคนเนี่ยพูดเป็นสิ่งเดียวกันอยู่หรือเปล่าพวกเธออาจจะโดนฉันหลอกก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเธอจะหลับหูหลับตาฟังฉันอย่างเดียวไม่ได้เธอจะต้องศึกษาเองเธอจะต้องเข้าใจแล้วเธอก็ยอมรับแล้วก็ปฏิบัติ Of course there may be some subtle differences like Bhaktisiddhanta Saraswati was telling people to chant 64 rounds every day. And if they didn't chant 64 rounds a day, then they were considered fallen. But Srila Prabhupada is saying, you can chant 16 rounds a day, at least 16 rounds a day, and keep yourself busy working for Krishna. แล้วก็อย่างที่บัพติสดันตสรสติทากุลเนี่ยท่านผู้เป็นพระอาจารย์ของศิลปภานท่านจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยสวดมนต์64รอบต่อวันใครสวดไม่ครบถือว่าคนนั้นเนี่ยตกต่ำแต่พอมาถึงท่านศิลปภานเนี่ยศิลปภานบอกว่าให้ทุกคนสวดมนต์16รอบต่อวันอันนี้นะเป็นพระเมตตาพิเศษแล้วก็สิ่งที่พระวันทรงบอกให้เราเนี่ยทำซึ่งมันต่างกัน Things change with the course of time.You have to expect there will be changes in the course of time. Not everything is always the same. So over the course of time, things change. Just like, women's dress. How women dress, how they dressed 100 years ago and how they're dressing today is very different. แล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือนกันเพราะว่าในสมัยของพระอาจารย์ของเซลพพานมันอีกแบบหนึ่งสมัยเซลพพานมันอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูได้ก็คือการแต่งกายของสุภาพสตรีทั้งหลายซึ่งในอดีตเราย้อนกลับไป50ปีหรือ100ปีเนี่ยการแต่งตัวของสุภาพสตรีในสมัยนั้นเนี่ยต่างกับการแต่งตัวของสุภาพสตรีในสมัยปัจจุบันเป็นอย่างมาก So we have to understand there will be some differences, but still the principles, the details may change, but the principles stay the same. Just like principles that we should be clean, we should be truthful, we should be merciful, we should be honest. These are principles. ถึงแม้ว่าการปฏิบัติเนี่ยหรือว่าการพฤติกรรมหรือว่าการกระทำเนี่ยมันจะต่างไปแต่ว่าจุดมุ่งหมายหรือว่าสิ่งที่เราจะทำหรือปรัชญาที่เราจะทำเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนอย่างเช่นprinciple ของเราคืออะไรคือหลักการของการเมตตาการพูดสัจจะหรือการความสมถะเหล่านี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรายังคงปฏิบัติอยู่ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมแต่ว่าการปฏิบัติตนในสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะปรับเปลี่ยนไป So principle may be that should be we said mercy. So mercy means we don't eat meat or fish or eggs. So what do we eat? Well, that's a detail. For Thai people, they will eat cow pak, right? Cow pak. And Indian people, they will eat chapati and dal. อย่างเช่นกฎของเราก็คือห้ามรับประทานเนื้อสัตว์ไข่ปลาทุกชนิดอันนี้คือกฎแต่การปฏิบัติก็คือผู้ที่อยู่ในระแวกประเทศไทยเนี่ยเราก็จะกินเป็นข้าวผัดมังสวิรัติข้าวผัดเจแบบนี้ไปแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในส่วนของภาคอินเดียเขาก็จะกินเป็นโรตีกินเป็นโจปาตีไป Italy people, con Italy, they will eat spaghetti or pasta.
แต่ว่าคนที่อยู่ในฝั่งของส่วนของประเทศอิตาลีเนี่ยเขาก็จะกินเป็นสปาเกตตี้กินเป็นพาสต้าไป British English people they will want potato แล้วก็พวกชาวอังกฤษเนี่ยสิ่งที่พวกเขาจะกินกันก็จะเป็นอาหารประเภทที่มีมันฝรั่ง So these are details, but the principle is mercy. Don't eat meat, fish and eggs. Don't kill animals. อันนี้เนี่ยคือการปฏิบัติซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไปตามสถานการณ์ของแต่ละคน แต่ว่าหลักหรือว่าจุดประสงค์ของการปฏิบัตินะสิ่งนี้ก็คือเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาความเมตตาก็คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นการไม่ฆ่าสัตว์นั่นเอง So these principles are accepted by all genuine spiritual authorities. เพราะฉะนั้นกฎระเบียบนี้เนี่ยได้มีการรองรับหรือรับรองเนี่ยโดยผู้นำทางศาสนาที่เชื่อถือได้ They will want to be clean. They will want to be merciful. They will want to be truthful. They will want to be austere. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยอยากจะมีความที่จะมีความเมตตา มีความสัจจะมีความสมถะมีความมันเพียร How you achieve it, that's a detail. คือจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายแต่ว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นได้อย่างไรเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นรายละเอียด Right, austerity, just like a Buddhist monks, they don't wear a wristwatch, they don't eat after 12 o'clock. อย่างเช่นความสมถะสำหรับนักบวชพระสงฆ์ที่ประเทศไทยก็จะเป็นในลักษณะแบบว่าจะไม่ใส่นาฬิกาแพงๆหรือว่าจะไม่รับประทานอาหารหลังจากเที่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นความสมถะที่จะทำกัน But for a devotee, austerity means to avoid all kinds of intoxication, don't take any drugs or tea or coffee or these things with caffeine. แต่ว่าความสมถะสำหรับสาวกเนี่ยเราจะปฏิบัติกันก็คือในลักษณะที่เราจะไม่กินพวกคาเฟอีนไม่กินพวกชากาแฟอะไร So that's the detail. อันนั้นเป็นรายละเอียดของการปฏิบัติ You understand, Shaya? เข้าใจไหม Yes, Guru Maharaj. ค่ะเข้าใจค่ะ Yes, Guru Maharaj. Thank you for your explain. Sarat Purnima has her hand up. Yes, Maharaj. Hare Krishna Guru Maharaj, Tanda Pranam. My question is, Ajana, เมื่อกี้กุลมาบอกว่าโปรบัตบอกว่าความรู้พระเวทใช่ไหมคะเกิดจากอัลโปลูเชียที่พูดถึงว่าไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิตธรรมดาอัลโปลูชาใช่ไหมคะคำนี้คนส่วนใหญ่พวกภาษาอุปนิสัตนี้เขาจะตั้งใจจะพูดว่าผู้ที่เขาตั้งใจจะพูดถึงว่าหมายถึงไม่มีรูปลักษณ์แต่บางในทำนองเดียวกันบางทีเราก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ devotee ส่วนใหญ่ในสิงห์บอกกับเนี่ยเราจะบอกว่าคริชนาเป็นปุโชตมะใช่ไหมคะและอัปโปรุเชียตรงนี้เราจะเข้าใจว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเอง explain ยังไงเรียกว่าอธิบายที Okay. Guru Maharaj, her question is regarding the word here that used for Krishna. We say here Apurushraya. So some people they explain this word as in Upanishad language they translate this as no form, God without form, Apurushraya, something like that. But in Srimad Bhagavatam, when we devotee, we will say, Krishna wa Purushottama. We call Krishna as Purushottama, but here we say Apurusheya. So, what is the difference, and how can we convince them that Apurusheya mean
God with form Well, we have to understand that if we have a form and God doesn't have a form, then we're greater than God. ก็คือง่ายๆเลยนะคะบอกเขาก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรูปลักษณ์แล้วก็พระเจ้าเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เหนือกว่าพระเจ้า We have to understand that God is greater, He's the greatest person. And เดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนโอเค And so here, if we say he's something less than us, we have something he doesn't. We have a form, he doesn't have a form. Then that's a problem for him. I mean, how can you enjoy if you don't have a form? บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีรูปลักษณ์แล้วพระเจ้าเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์แสดงว่าพระเจ้าเนี่ยด้อยกว่าเราแล้วการสนองความสุขเนี่ยท่านก็จะทำไม่ได้เยอะกว่าเราเพราะว่าการที่มีรูปลักษณ์เนี่ยจะสามารถมีความสุขได้มากกว่าในรูปแบบของการไร้รูปลักษณ์ So we enjoy through our form, through our body. But if you don't have a body, you don't have a form, you don't have sense, how will you enjoy? แต่ว่าเราเนี่ยมีความสุขได้ผ่านทางร่างกายผ่านทางประสาทสัมผัสแต่ถ้าเกิดเราไม่มีร่างกายไม่มีร่างกายนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยเราจะมีความสุขได้อย่างไร And so somebody may say, well, God doesn't need to enjoy. Then he's not a person, because you have to understand God means he's a person. If we say he's not a person, then what is he? He's simply some energy, just some force. เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยบอกกันว่าพระเจ้าเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์นั่นก็แล้วไงแล้วคืออะไรแล้วพระเจ้าคืออะไรเป็นแค่แล้วเป็นแหล่งกำเนิดของทุกอย่างได้ไงหรือว่าเป็นแค่พลังงานหรือว่าพระเจ้าคือจะเป็นยังไง So as we go through this Isopanisad, you will see, I think it's mantra number 16 or 15 or 16, there's a mantra there where the devotee prays to the Lord. He said, your real face is covered by your dazzling effulgence. So he said, kindly remove that effulgence and let me see your form. I want to see your original form, transcendental form. ในสรุปประมาณ15หรือว่า16เนี่ยจะมีการอธิบายไว้อยู่ของในบทนี้นะคะว่าขอให้พระองค์เนี่ยทรงขจัดเอาเพื่อที่ข้าเนี่ยจะสามารถเห็นพระองค์ที่มีรัศมีอันเจิดจรัสหรือว่ารูปลักษณ์ที่แท้จริงของพระองค์ได้มันจะเป็นการคำปรารถนา See, people who talk like this, who say, oh, God doesn't have a form, they limit God. They're limiting God. But God is unlimited. They have to understand He's not limited. They're limiting by saying He doesn't have a form. แล้วก็บุคคลที่ชอบพูดแบบนี้นะว่าพระองค์เนี่ยพระเจ้าเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์อะไรอย่างนี้คือเขาเนี่ยพยายามจะทำพระเจ้าให้มีขอบเขตหรือว่าเขตจำกัดแต่ความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงไร้ขีดจำกัด But we should understand He has a form, but it's not a material form. He has a form which is a spiritual form. Our form is material, but the Supreme Lord, the complete whole, His form is spiritual. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมีรูปลักษณ์แต่ว่ารูปลักษณ์ของพระองค์กับรูปลักษณ์ของเราเนี่ยต่างกันรูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยทรงเป็นทิพย์โดยสิ้นเชิงและรูปลักษณ์ของเราเนี่ยมันเป็นวัตถุ These people try to understand God by their own material senses. Their senses are limited and imperfect. They can never understand. They have to hear from the authorities, from the sadhu, shastra and guru. เพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่านักคาดคะเนโดยหลักการของเขาเนี่ยมันฟังแล้วไม่ค่อยมีเหตุผลที่ดีมากนะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเชื่อในความรู้ที่เขาพูดออกมาได้ เพราะว่าความรู้ประเภทนี้เนี่ยไม่ได้รับการรับรองโดยพระเวทโดยจากนักปราชญ์หรือว่าจากพระอาจารย์ So we should understand God is a person, but He's not a person like we're a person. We're imperfect persons. We have a lot of faults, but God is a perfect person. แล้วก็เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเพราะพระเจ้าเนี่ยทรงมีรูปลักษณ์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดไม่ได้เหมือนกับเราของเราก็มีรูปลักษณ์เหมือนกันแต่ว่ารูปลักษณ์ที่เรามีเนี่ยมันเป็นวัตถุมันไม่ได้ถาวรเหมือนกับของเรา We make mistakes. We cheat, but the Supreme Lord, He doesn't have to do that. He's perfect. เพราะว่าเราเนี่ยทำผิดแต่ว่าพระเจ้าสูงสุดเนี่ยทรงไม่มีการทำผิดอะไรแบบนั้น So these are some points for you to understand. อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ให้เราสามารถเข้าใจได้ Okay, Sarah Purnima? Okay, Maharaj, thank you. Thank you so much. All right, so we'll stop here tonight. Thank you very much, Archana, for translation. And Thank you. Thanks for the devotees for their listening and for their questions. And we'll see you again. Are you going away? When are you going to Pattaya? Sunday, Guru Maharaj. And coming back? Sunday morning from Ban Khak Temple. They have a van. And coming back on Sunday? Yes, Guru Maharaj. After the wedding. Okay, so you go in the morning, come back in the night. Yes. Very tiring. But yeah, we'll go with devotee. Yeah? It will be fun. Okay. You go in a van, not in the bus. Bus or van? Bus. Or bus, Guru Maharaj. Okay. So you take care. Have a nice weekend. Thank you, Guru Maharaj. My best wishes to everyone. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Guru Maharaj ki jai. Gaur Bhakta Vrinda ki.